ครับโอ้ไอ้ตัวใหญ่นี่โอ้ ใส่ไงก็ได้กี่เห็นมันเนี่ย สุดยอดตัวนี้ โอ้ยตัวตกน้ำ โอ้ นี่ครับพี่น้องครับปลาดุกนะปลาดุกโป่งครับเนาะเนี่ยใส่จะดึงอย่างนี้เลยครับใส่สวยๆครับนี่ครับ สุดยอดเลยครับตัวนี้ เสียงเดียวเบ็ดนี่มันติดโคต้องใจเย็นเปลี่ยนอ่ะนี่ครับพี่น้องครับใส่สวยๆครับเนาะนี่ครับอย่าลืมนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยครับ ใส่หม้อๆเลยครับ ปิคาโลครับพี่น้องปิคาโล ครับ